แมวจะคิดถึงเราไหมตอนที่เราไม่อยู่บ้านความจริงแล้วน้องแมวนั้นไม่รู้ว่านุชต้องออกจากบ้านเพื่อไปทำงานโดยสัญชาตญาณน้องแมวจะคิดว่าคุณกำลังออกไปล่าสัตว์มาเป็นอาหารทำให้ภาพในหัวของน้องแมวคือเรากำลังออกไปต่อสู้กับสัตว์ป่าอยู่ดังนั้นเมื่อคุณกลับจากที่ทำงานมามือเปล่าน้องแมวอาจจะโล่งใจที่คุณยังไม่ตุยเพราะสู้แพ้แต่ถ้าเรากลับมาพร้อมถุงหรือกระเป๋าน้องแมวอาจจะมารออยู่ที่ประตูและคิดว่านี่คือสิ่งที่เราล่ามาได้แต่ในกรณีที่เราหายไปนานๆสัก1 สัปดาห์แมวบางตัวอาจจะไม่กินอาหารเพราะน้องอาจจะคิดถึงเราจริงๆไปจนถึงการมีพฤติกรรมก้าวร้าว